สวัสดีทุกคนได้นะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นพับจีตามเคยนะซึ่งก็จะอัดวันนี้แต่ลงวันอังคารพุธนะไม่ใช่อังคารสุดนะจะลงอังคารพุธนะท่านผู้ชมวันนี้9มิถุนายนนะก็พับจีก็ได้อัปเดตใหม่เป็นอัปเดตเขาเรียกว่าไงอัปเดตแบบใหม่นะซึ่งไม่ได้อัปเดตอะไรมากหรอกนะแต่เราจะเล่นให้ดูนะเพราะว่าเราก็เล่นไปแล้ว 5-6 แมตช์นะตรงนี้เราก็ไม่เล่นกันนะมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาสอนกันโอเคสำหรับเนี่ยจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะซึ่งมันก็ไม่ได้นี่แยะนี่ก็คือเพิ่มนี้แล้วก็ให้มันรับแล้วก็กดเริ่มแล้วก็เราก็จะได้ของอันนี้ชุดไม่ถาวรต้องให้เราขีดสีส้มเต็มนี่จะไม่ถาวรแค่5 วันเองแบบใหม่ก็คืออีลังเกอร์นี้นะคะเชลซิงไอก็ซิล่าไออื่นๆนะก็ออกไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดู
นี่คือบอกเลยตายแน่นอน
ให้รู้สักบ้าง